การอ่านแบบ Scanning คือกลยุทธ์การอ่านที่ผู้อ่านเริ่มต้นจากการมีวัตถุประสงค์ในการอ่านต้องทราบว่าตนกำลังหาข้อมูลอะไรอยู่ต้องการรายละเอียดจากข้อมูลนั้นขนาดไหนหลังจากนั้นผู้อ่านก็จะสามารถประเมินว่าตนควรสแกนหาอะไรจะสแกนเร็วขนาดไหนและควรมีความเข้าใจอยู่ในระดับใดในกลยุทธ์นี้ผู้อ่านจะมองหาข้อมูลที่ได้ตั้งไว้และข้ามข้อมูลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องผู้อ่านจะเคลื่อนไหวตาอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะมองหาข้อมูลที่ผู้อ่านต้องการค่ะในชีวิตประจำวันเราอาจจะสแกนหาข้อมูลอยู่บ่อยครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นหารายการสินค้าที่ต้องการจะซื้อหาชื่อบุคคลในตารางรายชื่อหรือหาบทความที่ต้องการจะอ่านจากสารบัญเรามาดูขั้นตอนการสแกนดีกว่าค่ะแตกต่างจากการทำสกิมมิ่งเราอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเนื้อหาที่กำลังจะอ่านแต่ในการทำสแกนนิ่งนั้นผู้อ่านจะต้องทราบว่าตนกำลังอ่านอะไรอยู่และจะมองหาข้อมูลอะไรดังนั้นในอันดับแรกผู้อ่านต้องเข้าใจรูปแบบของการจัดเรียงข้อมูลซะก่อนถึงจะค้นหาข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็วข้อมูลอาจถูกจัดเรียงตามตัวอักษร A ถึง Z เป็น alphabetical order หรือมีรูปแบบที่จัดเรียงตามวันเวลาหรือตามประเภทตามรูปแบบของข้อมูลนั้นเช่นการจัดเรียงตามรูปแบบของเนื้อหาร้อยแก้วผู้อ่านอาจจะต้องสกิมหัวข้อใหญ่และหัวข้อย่อยดูรูปและอ่านประโยคแรกประโยคสุดท้ายของย่อหน้าก่อนเพื่อเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของเนื้อหาและเพื่อให้การสแกนข้อมูลนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะในขั้นตอนที่ 2ผู้อ่านเริ่มมีตัวช่วยที่อาจจะเป็นคำหรือเป็นวลีที่สัมพันธ์กับข้อมูลที่กำลังค้นหาอยู่ตอนนี้นะคะเริ่มกวาดตามองหาตัวช่วยดังกล่าวให้เป็นตัวนำทางค่ะในขั้นตอนที่ 3ผู้อ่านต้องมองข้ามคำและวลีที่ไม่มีเนื้อหาหรือประเด็นใจความที่ตรงกับข้อมูลที่ตัวเองกำลังค้นหาอยู่ระวังนะคะอย่าเสียเวลากับข้อมูลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อผู้อ่านได้พบข้อมูลที่ต้องการกลยุทธ์การอ่านก็จะเปลี่ยนจากการทำสแกนนิ่งเป็นการอ่านเพื่อทำความเข้าใจแทนผู้อ่านจะเริ่มใช้เวลาในการอ่านมากขึ้นมีการหยุดและอ่านทวนในที่ที่มีข้อมูลสำคัญเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง 100% ค่ะการอ่านแบบสแกนนิ่งเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยผู้อ่านให้ประสบความสำเร็จจะพบว่าการสแกนนิ่งเป็นกลยุทธ์การอ่านที่ใช้มากที่สุดในหมู่นักอ่านในระดับบัณฑิตศึกษาและเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้ผู้อ่านได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการมองหาข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการอ่านในแต่ละครั้งและทันทีที่ผู้อ่านสแกนพบข้อมูลที่ต้องการและได้ใช้เวลาในการค้นคว้าหาข้อมูลนั้นโดยละเอียดและไม่เสียเวลากับข้อมูลที่ไม่จำเป็นการใช้เวลาในการอ่านอย่างถูกต้องและมีค่ามากค่ะแน่นอนที่สุดเมื่อผู้อ่านได้ฝึกฝนพัฒนาการอ่านได้เร็วขึ้นและมีความแม่นยำในการทำสแกนนิ่งมากขึ้นผู้อ่านจะเป็นผู้อ่านที่มีความยืดหยุ่นและประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะลักษณะการเคลื่อนไหวของตาในการอ่านแบบสแกนนิ่งสามารถฝึกและลองทำตามง่ายๆตามรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้อ่านได้ดังนี้นะคะการอ่านตามระบบตะวันตกแบบแรก top down left to right ผู้อ่านจะกวาดตาอ่านอย่างรวดเร็วจากบนไปล่างโดยเริ่มกวาดตาเป็นแนวนอนจากซ้ายไปขวาและกลับมาเริ่มต้นที่ซ้ายไปขวาใหม่ในทุกๆบรรทัดจนกว่าจะพบข้อมูลที่ต้องการอ่านและเมื่อวัตถุประสงค์ของผู้อ่านได้บรรลุผู้อ่านอาจกวาดตาทะแยงขึ้นจากมุมล่างซ้ายไปมุมขวาบนเพื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงของข้อมูลที่ต้องการอีกครั้งตามรูปภาพที่ 1 ค่ะในรูปแบบถัดมาผู้อ่านเคลื่อนตาอ่านอย่างรวดเร็วจากบนไปล่างเริ่มต้นจากการกวาดตาตามแนวนอนจากซ้ายไปขวาแล้วลื่นตาลงอีกบรรทัดกวาดตาจากขวาไปซ้ายลื่นตาลงอีกบรรทัดและกวาดตาจากซ้ายไปขวาและเมื่อจบบรรทัดที่ต้องการสามารถข้ามกลับไปสแกนจากจุดเริ่มต้นใหม่เพื่อความถูกต้องของข้อมูลที่ต้องการตามรูปภาพที่ 2 ค่ะการอ่านตามระบบตะวันออกแบบ top down right to left ผู้อ่านจะกวาดตาอ่านอย่างรวดเร็วจากบนไปล่างโดยเริ่มกวาดตาเป็นแนวนอนจากขวาไปซ้ายและกลับมาเริ่มต้นที่ขวาไปซ้ายใหม่ในทุกๆบรรทัดจนกว่าจะพบข้อมูลที่ต้องการอ่านดังรูปภาพที่ 3
รูปแบบนี้ทำทะแยงกลับจากรูปแบบที่1ค่ะแบบสุดท้ายการกวาดตาอ่านอย่างรวดเร็วจากบนไปล่างทำเป็นแนวตั้งทำไปเรื่อยๆจนพบข้อมูลที่ต้องการโดยรูปแบบนี้ตาจะเคลื่อนลงจากด้านซ้ายไปด้านขวาตามรูปภาพที่4ค่ะคราวนี้ครูอยากให้ผู้เรียนลองฝึกทำเทคนิคการอ่านต่างๆที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับตัวเองมาใช้ให้ได้ค่ะ